ทำหน้าแต่ว่าเป็นคนถ่ายวิดีโออย่างนี้ไงอ่ะถือไปใช่หนักอย่างนั้นเนี่ยนี่ไงนกเป็นน้ำบินจุบนู่นน่ะโหดูสิบินลากเลยหายไปแล้วอะไรล่ะเห็นไหมเนี่ยสรุปแม่มันบินไม่ใช่เพื่อเพราะอะไรเป็นเพราะถ้าคนอื่นเหยียบเดี๋ยวมันจะแตกลงไปเลยแล้วพ่อเหยียบอ่ะแตกตั้งครุดเลยแล้วหนูเหยียบอ่ะเป็นไงเนี่ยแล้วถ้าพ่อเหยียบเป็นยังไงแตกแล้วถ้าหนูเหยียบเป็นยังไงไม่เห็นเป็นไรเลยงงเลยสามารถอยู่ตรงนี้สามารถอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะไปแม่ไปนู่นแล้วอุ้ยเดี๋ยวพ่อก็หลบไม่ทันหรอกถ้าดูนะหนูจะโยนให้ไกลแค่นี้เหรอไหนเอาไกลสุดๆดิเอ้ยไปทางอื่นแก่นตัวเที่ยงไงเว้ยหันหน้ามาสิสนุกเขาล่ะจะจับนกป่ะจับนกป่ะจะจับนกป่ะค่ะเกิดกันทั้งพ่อทั้งลูก
ไปวางตรงนี้ขึ้นเลยดีกว่าเดี๋ยวโดนต้นหนามขึ้นเลยลูกใช่แล้วเพราะว่าเดินในน้ำมันมีต้นหนามไงไปอ้าวมาอุ้มเลยโอ้หนามมาเกาะแขนพ่อไว้เกาะแขนพ่อไว้โอ้ยโอ้ยดิวก็โดนตามเท้าแล้วเหรอลูกอุ้ยมีหนามจริงช่วยเลยมาเดี๋ยวแม่หยิบรองเท้าให้เลยลูก เดี๋ยวจะได้เอาหนามออก แม่